หนุ่มๆใจวิวมายณภัสสิอวดความเซ็กซี่ทริปทะเลสมุยและต้องบอกได้เลยว่าบ่อยครั้งนะครับที่เราได้ชมผลงานของเธอกับบิกินี่ที่มาให้ชมกันอย่างหลากหลายสไตล์กันอยู่แล้วนะครับและเธอมาในครั้งนี้นะครับน้องมายนั้นหยิบเอาบิกินี่สีละมุนนะครับพร้อมกับความเรียบง่ายมานำเสนอและในตอนแรกนะครับเมื่อมองไปอาจจะไม่มีอะไรบือหวาใช่ไหมล่ะครับแต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดแล้วจะพบว่าแต่ละจุดที่เธอใส่นั้นช่างเด้งเข้าหน้าเข้าตาเสียเหลือเกินนะครับงานนี้ชุดอาจจะไม่เกี่ยวแล้วเพราะความอลังการงานแซ่บของเธอนะครับมันเกินหน้าเกินตาชุดที่เรียบง่ายเสียเหลือเกิน